ทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยันในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับผมเป็นกระจาดใส่ส้มของส้มจีนครับลูกเล็กนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่เราเลือกอันที่มันเป็นพลาสติกหนาหน่อยครับจะมาทำเป็นชั้นวางครับผมชั้นวาง2ชั้นเพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยครับโอเคครับติดตามชมกันครับ